ก็คือคุณบรรจงณแสในตำแหน่งประธานที่ปรึกษาสมาคมรักทะเลไทยโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook นะคะใช้ชื่อว่าบรรจงณแสฝ่าเกลียวคลื่นพลิกฟื้นทะเลไทยนี่ก็พูดถึงการเตรียมรับมือกับพายุปลาบึกมันจะเจออะไรบ้างใช่แล้วต้องเตรียมอะไรบ้างโอ้ดีมากเลยคุณบรรจงณแสบอกว่าจากประสบการณ์ส่วนตัวที่เคยเจอพายุรุนแรงมาก่อนเหตุการณ์ที่ทุกคนมีโอกาสจะเจอหากพายุถล่มนะคะก็จะมีเหตุการณ์ดังนี้ต้นไม้โค่นล้มปิดถนนไม่สามารถเดินทางออกไปข้างนอกได้ดังนั้นสิ่งที่ควรเตรียมไว้คือเลื่อยเอาไว้เลื่อยต้นไม้ถ้าหากมันล้มต้นไม้ใหญ่ๆประสบการณ์ตรงสองเมื่อไฟฟ้าดับเป็นเวลานานสิ่งที่ต้องเตรียมก็คือไฟฉายกับเทียนไขเยี่ยมเลยซื้อเตรียมไว้เลย 3. เรื่องของการสื่อสารล่มหากใครมีวิทยุมีมือถือต้องชาร์จแบตเตอรี่ไว้ให้เต็มการสื่อสารโดยวิทยุมือถือคือวอลเนี่ยนะสำคัญเลยนะฮะเพราะว่าไฟฟ้าดับเนี่ยมันจบเลยนะคนมันคิดว่ามันส่งไลน์ส่งอะไรเนี่ยไฟฟ้าดับมันมือถือเสามือถือหักเนี่ยเสาสัญญาณเนี่ยก็ส่งใช้งานไม่ได้แล้วสูงสุดก็กลับคืนสู่สามัญด้วยการใช้วอลใช่ค่ะแขกนี่แหละตัวได้ผลเลยแหละนะฮะส่วน4นะคะเตาแก๊สคือต้องมีความพร้อมค่ะ5เด็กอ่อนที่ต้องดื่มนมก็ต้องมีกระติกน้ำร้อนสำรองอันนี้ต้องมองข้ามช็อต6ถ้าหากบ้านเรือนพังในเวลากลางคืนจะลำบากมากแต่ละหมู่บ้านควรจะตั้งหน่วยเล็กๆให้หนุ่มชะกันเนี่ยที่แข็งแรงมารวมกันไว้คอยเป็นหน่วยเคลื่อนที่เร็ว7คือคุยกันล่วงหน้าถึงการรับมือมีแผน1แผน2กับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นแต่ละชุมชนก็จะแตกต่างกันบางชุมชนเป็นชายทะเลบางชุมชนเป็นเชิงเขาหรือว่าเป็นที่ราบเพราะว่าไม่มีใครรู้พื้นที่ดีเท่ากับคนในชุมชนเองและคุณบรรจงณแสยังสรุปปิดท้ายใน Facebook นะคะบอกว่าวางแผนดีอุปกรณ์พร้อมกำลังคนพร้อมหนักแค่ไหนก็จะสามารถฝ่าไปได้ครับ